เขาเนี่ย คือลาวเนี่ย เขาก็ฉีดไปเข็ม 1 เข็ม 2 แล้วนะ ก็รีบฉีดกันอยู่ ปรากฏว่าตอนเนี้ยพอถึงช่วงปลายๆ ตอนนี้ หมายถึงว่าอเมริกาก็เริ่มมีวัคซีนเหลือ เหลือหมายถึงเขาฉีดของเขาแล้ว ไอ้ที่ตุนเอาไว้เนี่ย บางอันไม่ได้ใช้ เช่นแอสตราเซเนกาจะหมดอายุ เขาก็มาให้โคแวค หรือไฟเซอร์ ที่มันฉีดแล้วเหลือเฟือเนี่ย เขาก็เริ่มบริจาคไปประเทศอื่นที่มีข่าวอยู่เนี่ยนะ เอาพูดตรง เขาเก็บไว้หมดไม่ไหว มันจะหมดอายุ แต่ไม่ได้แปลว่าใช้ไม่ได้ มันใช้ได้ แต่เก็บไว้ มันจะหมดอายุเปล่าๆ อยู่ในประเทศ เหลือก็ส่งมา เขาส่งมาให้ลาว 100,000 โดส อ่ะ พอส่งมาลาวปั๊บ ลาวเขาก็ต้องรีบฉีด เพราะมันมีอายุ ที่ผมบอกไง ไฟเซอร์เนี่ยมันต้องเก็บที่ -70 องศา คือขั้วโลกดาวอังคาร ลาวเองเนี่ยเอามาแต่ต้นเนี่ย ส่งมาเนี่ย ก็ไม่มีปัญญาจะเก็บ เพราะมันไม่มีตู้ ไอ้ตู้นี่มันแพงและหายาก ไอ้คนส่ง 100,000 โดสเนี่ย ต้องส่งตู้มาให้ลาวด้วย รู้เลย ส่งมาสามตู้ สามตู้ ไอ้ตู้ -70 80 เนี่ย นั่นแปลว่าไอ้ไฟเซอร์เนี่ยมันไม่ได้ไปตรงไหนก็ได้ ที่ผมบอกไง สมมติอยู่ประเทศไทย คุณต้องมีไอ้ตู้เนี่ยไว้เต็มบ้านเต็มเมืองเนี่ย ตู้ละ 3 ล้าน 3 ล้าน 3 ล้านเนี่ยนะ แล้วไงอะ จะไปฉีดอยู่นู่นอะ อมก๋อยอะ ที่อีสมพวยมันอมที่อยู่อย่างเงี้ย จะขนตู้ไปยังไงอะ ขนอะขนได้ แต่ทุกที่ต้องมีตู้ไหม นี่ของลาวเนี่ยนะ เขาฉีดไฟเซอร์ ตกลงไอ้ตู้สามตู้เนี่ย ตอนแรกเขากะว่า เฮ้ย ไฟเซอร์จะกระจายไปตรงนู้นตรงนี้ จำปาสัก หลวงพระบาง ปรากฏไม่ได้ เพราะเขาไม่มีปัญญาจะทำขนาดนั้น เพราะมันต้องเอาตู้ไปด้วย สรุปก็คือไอ้ไฟเซอร์ 100,000 โดสเนี่ย จะฉีดที่เวียงจันทน์เท่านั้น เพราะมันต้องอยู่กับไอ้ตู้นี้ เขาเก็บไว้หมดไม่ไหว มันจะหมดอายุ แต่ไม่ได้แปลว่าใช้ไม่ได้ มันใช้ได้ แต่เก็บไว้ มันจะหมดอายุเปล่าๆ อยู่ในประเทศ เหลือก็ส่งมา เขาส่งมาให้ลาว 100,000 โดส อ่ะ พอส่งมาลาวปั๊บ ลาวเขาก็ต้องรีบฉีด เพราะมันมีอายุ ที่ผมบอกไง ไฟเซอร์เนี่ยมันต้องเก็บที่ -70 องศา คือขั้วโลกดาวอังคาร ลาวเองเนี่ยเอามาแต่ต้นเนี่ย ส่งมาเนี่ย ก็ไม่มีปัญญาจะเก็บ เพราะมันไม่มีตู้ ไอ้ตู้นี่มันแพงและหายาก ไอ้คนส่ง 100,000 โดสเนี่ย ต้องส่งตู้มาให้ลาวด้วย รู้เลย ส่งมาสามตู้ สามตู้ ไอ้ตู้ -70 80 แจ๋ว ผมว่าจะไม่ทำแล้วนะ Man, that's a piece of roll, man.